เจริญธรรมยามค่ำคืนแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้หน่อยนะเป็นยังไงบ้างวันนี้ฝนตกเหมือนเมื่อวานนะแต่เบากว่าเมื่อวานหน่อยนึงเป็นไงโอเคอยู่เนาะโอเคกลับมาพบกันเช่นเคยกับบรรยากาศฝนตก นะ เมื่อวานนี้มีประชุมสอนเรื่องศาสนาให้กับนักเรียนที่อะไรล่ะที่เขาส่งใบมานะก็เลยได้วิดีโอเข้าประชุมสอนเรื่องศาสนาและสันติภาพเมื่อวานนี้นักเรียนอุเทรนถวายเรื่องศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อมีศาสดามีคำสอนมีสาวกศาสนาความเชื่อทีนี้การเชื่อของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปเนาะความเชื่อศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาที่มุ่งเน้นนะให้ผู้ที่เดินตามเนี่ยออกจากความทุกข์ท่านก็ชี้ไปเรื่องของความแห่งการแบบไม่ทุกข์ใช้ชีวิตแบบให้ความทุกข์มันเบาบางลงจนถึงพ้นจากความทุกข์ไปเลยแต่ก็เป็นคนกลุ่มน้อยที่จะสามารถรองรับกับพระสัทธรรมได้เหมือนอย่างยุคของพวกเราเนี่ยคนที่ไม่เชื่อเรื่องศาสนาเนี่ยมันมีเยอะเนาะไม่เชื่อเหมือนเราก็เป็นเหมือนกันเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ได้เชื่อเรื่องศาสนานะไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อเรื่องของศาสนาเขาแค่กล่าวอ้างให้เราฟังอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงๆบุญเราก็ทำตามประเพณีนะไม่ได้ทำด้วยความเสียสละไม่รู้จักความเสียสละหรอกทำอย่างนั้นแหละนะเหมือนเราจะทำดีสักอย่างหนึ่งถ้าไม่มีคนเห็นแล้วก็ไม่อยากจะทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความดีที่แบบเราแบบดีออกมาจากการกระทำแบบเสียสละจริงๆแบบยอมจริงๆแบบออกมาจากหัวใจจริงๆเนี่ยมันไม่มีเมื่อก่อนนะพระสงฆ์ก็เคยเห็นเฉพาะในข่าวเนาะในข่าวในหนังสือพิมพ์นะเป็นข่าวมันก็เลยกลายเป็นภาพจำที่เราไม่ได้มีศรัทธานะคนออกบวชเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มีปัญหาชีวิตพอเราเห็นพฤติกรรมเห็นการกระทำแล้วก็ไม่วางใจว่างั้นเถอะวางใจลงไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เชื่อเรื่องของศาสนาก็ทำตามเขาเฉยๆเรื่องของศาสนาจนว่าเราได้มีโอกาสศึกษาแล้วได้มีโอกาสศึกษากับหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนโดยมีครูบาอาจารย์ท่านดำรงไว้เนี่ยทำให้เราได้เห็นคุณค่าว่าศาสนาเนี่ยมีความสำคัญในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตอยู่อย่างหาประมาณไม่ได้พวกเราเนี่ยได้รับอานิสงส์ของการเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจนมาถึงพวกเราเนี่ยเราเป็นใครก็ไม่รู้เลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่านเลยแต่ว่าท่านก็เกื้อกูลสงเคราะห์เรามาจนถึงพวกเราเนี่ย 2,560 กว่าปีท่านนิพพานไปตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วแต่กิตติศักดิ์กิตติคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยยังฟุ้งขจรอยู่ยังงดงามอยู่ยังเป็นที่เคารพสักการะของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นบัณฑิตทีเนี้ยเราแบบเกิดมา
พิ่งเกิดมาอายุยังไม่ถึง50 ปีเลยนะแล้วก็ไม่เคยเห็นเนาะแล้วศาสนามีมาก่อนเราตั้ง2,500 กว่าปีอย่างเงี้ยเราไม่รู้นี่เราก็ถือเอาความคิดเราเป็นที่ตั้งใช่ไหมล่ะเราก็เลยลบว่าไม่มีเพราะเราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยทีนี้พอได้มาศึกษากับเห็นว่าทำไมสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตัดเนี่ยจึงสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์ได้จริงนะเริ่มตั้งแต่ความกตัญญูกตเวทีทำไมสิ่งนี้ถึงเกื้อกูลนะมันเป็นวงใกล้ๆก่อนใกล้ๆตัวก่อนระหว่างครอบครัวความกตัญญูกตเวทีคุณค่าของชีวิตความยากลำบากความอดทนความเสียสละที่บิดามารดาพึงมีต่อบุตรนะพระราชาต่อมีความเอ็นดูต่อประชาชนประชากรนะเกื้อกูลกันด้วยการที่ไม่เบียดเบียนกันนะไม่เบียดเบียนกันคนที่มีกำลังมากกว่าถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยเขาย่อมที่จะเบียดเบียนคนอื่นได้ไม่ต่างจากสัตว์เหมือนลิงที่อยู่ในฝูงอยากจะได้กล้วยก็ฆ่ากันเอาเลยเพื่อที่จะแย่งกล้วยแค่หวีเดียวแต่ในความเป็นมนุษย์เราเนี่ยมีศาสนามีคำสอนที่มีความกตัญญูเห็นอกเห็นใจบิดามารดาเกื้อกูลกันด้วยเมตตาธรรมด้วยความอดทนด้วยความรับผิดชอบด้วยความเสียสละทีนี้คนที่จะรองรับกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้นั้นก็ต้องเป็นคนที่มีความเป็นมนุษยธรรมโดยสมบูรณ์ถ้าไม่มีความเป็นมนุษยธรรมเนี่ยแค่เรื่องบุญก็ไม่เข้าใจละนะแค่ความเสียสละเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เลยนะแต่ถ้าบุคคลใดที่มีความเป็นมนุษยธรรมโดยสมบูรณ์เนี่ยจะถึงขั้นที่ยกย่องสรรเสริญยกขึ้นหิ้งไว้เลยนะในโอวาทคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคคือเป็นของที่สรรพสัตว์เนี่ยพึ่งได้จริงไม่ว่าจะเป็นการใดสมัยไหนสามารถนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นออกจากความทุกข์ได้จริงนะคือเป็นกิตติศัพท์กิตติคุณที่ไม่เคยเลือนลางไปไหนเลยอยู่ที่ว่าผู้ที่ได้ศึกษาเนี่ยจะยกขึ้นมาใช้หรือเปล่าคือเอามาดำเนินตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้หรือเปล่ามันอยู่ที่เราน้อมนำมาปฏิบัติหรือเปล่าพอเราได้มาศึกษาแล้วก็ไม่สงสัยแหละนะไม่สงสัยแหละว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้รับการยกย่องเป็นมหาบุรุษเอกของโลกทำไมถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นที่พึ่งของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำไมคำสอนของพระเจ้าจึงสามารถเกื้อกูลต่อสรรพสัตว์มาจนถึงทุกวันนี้ประจักษ์ด้วยประสบการณ์ในการศึกษานี่แหละคือเป็นของจริงที่พึ่งได้จริงว่างั้นเถอะแต่ว่าสำหรับผู้ที่มีความเป็นมนุษยธรรมโดยสมบูรณ์เท่านั้นมีความกตัญญูมีความอดทนมีความรับผิดชอบมีความเสียสละจึงจะพอเห็นทางรู้จากทางจึงจะพอรองรับกับพระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเอาไว้ได้จึงพอรู้พอเห็นได้นั่นเองเป็นลาภของพวกเราแล้วเป็นลาภของพวกเราแล้วที่ได้เกิดขึ้นมาได้ยังทันศาสนาของพระพุทธเจ้าหลายคนเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่มีศาสนาเกิดเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้คำสอนมีนะแต่ก็สุดวิสัยแล้วแต่วิบากใครมันเนาะแต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของใครของมันละอยู่ที่เราจะน้อมมาสอนตัวเองได้หรือเปล่าตรงเนี้ยเราก็พูดไปตามประสบการณ์ที่เราเคยศึกษามานั่นแหละนะฝนสาดมีคนดูอยู่เหรอมีอยู่นะฮะเขามีคนดูอยู่นะฝนมันตกวันเนี้ย
มีคำถามอะไรบ้างไหมของพวกเราจากทางบ้านเมื่อกี้ก็มีญาติธรรมเนาะเดินทางมาจากทางไกลนะโยมต่อโยมต่อนะเดินทางมาจากราชบุรีนะเลยได้ต้อนรับกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องออกไปหาที่พักข้างนอก อืมอือฮึครับเขาครับอยากถามอาจารย์ว่าการมีสตินี้เฉยๆกับจิตสังขารเราจะมีวิธีสังเกตอาการหรือควรปฏิบัติอย่างไรครับวิธีสังเกตหรือการปฏิบัติน่ะคือการเรียนรู้ในสิ่งที่มากระทบอายตนะภายนอกตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงสัมผัสเนี่ยเมื่อกระทบแล้วเนี่ยเฝ้าสังเกตดูความพอใจความไม่พอใจกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติเนี่ยเรียกว่าเรียนรู้และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่ตัดสินไม่ออกความเห็นคือเฝ้าสังเกตดูเฝ้าสังเกตดูนะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะแล้วสังเกตดูก็ได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปตัดสินเนี่ยมันจะมีความไม่แน่นอนซ่อนอยู่ในความเห็นเพราะความเห็นมันเห็นเฉพาะความเห็นเดียวเฉพาะที่เราเห็นแต่ความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นนะเขาเรียกว่าเปิดใจในการเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินนี่แหละคือวิธีการปฏิบัติแบบสรุปลงมาแล้วนะเฝ้าสังเกตดูความพอใจและไม่พอใจเฝ้าดูเห็นความขัดเคืองใจเห็นแล้วก็วางลงไม่ตัดสินเห็นแล้วก็วางลงไม่ตัดสินแค่สังเกตดูจุดเดียวความรู้สึกที่มันสัมผัสกันที่มันขัดเคืองใจที่มันดิ้นที่มันขยับตรงนี้แหละนะตรงนี้แหละคือต้นเหตุอาจารย์ครับเป็นพระต้องเอาพรรษามาวัดกันไหมครับไม่ได้วัดกันหรอกแต่เป็นการแสดงออกของความเคารพของผู้ที่บวชมาก่อนอย่างเงี้ยเรียกว่าการให้เกียรติว่างั้นเถอะให้เกียรติกับคนที่ท่านแบบบวชมาก่อนแต่ว่าถ้าท่านบวชมาก่อนแล้วความประพฤติแบบไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับการให้เกียรติเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาบางทีแบบคนที่บวชก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันก็มีเหมือนกันที่แบบว่าบวชมาแล้วแบบไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรก็มีเหมือนกันนะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพรรษาล่ะนะแต่ทีเนี้ยโดยความงามในจริยวัตรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติไว้คือการแบบให้เกียรติคือความเคารพคือความนอบน้อมต่อพระเถระผู้อาวุโสผู้มีประสบการณ์ผู้รักษามาก่อนเราอย่างเงี้ยนะมันก็มีความจำเป็นอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะบางทีคนที่มีพรรษามากแบบประพฤติไม่ดีไม่เป็นที่เคารพก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะแบบน่าเคารพทุกคนอย่างเงี้ยไม่เนี่ยเหมือนกับตำรวจอย่างเงี้ยเนอะไหมเหมือนกับทหารอย่างเงี้ยเหมือนกับคุณครูอย่างเงี้ยบางทีเป็นลูกพี่เขาบางทีไม่ใช่ว่าจะน่าเคารพเสมอไปนะแต่การกระทำของตัวบุคคลนั่นน่ะเป็นสิ่งที่จะได้รับการยอมรับเองของคนที่สัมผัสมันรู้ด้วยกันเพื่อง่ายๆนะมันรู้ด้วยกันตามีหูมีนะได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รู้อยู่สัมผัสอยู่รู้ด้วยตัวเองท่านว่านะเหมือนเรากราบแบบคนที่มีพรรษามากแต่ว่าใจมันไม่ลงอย่างเงี้ยกราบตามเขากราบเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ใจมันไม่ลงไม่ได้เคารพอย่างเงี้ยมันก็มีอาการอย่างนั้นก็มีแต่ถ้าเราเคารพท่านองค์นั้นจริงๆแล้วก็กราบด้วยใจที่มีศรัทธากราบด้วยความเคารพกราบด้วยมันก็มีอยู่ข้างในใจ
เป็นอยู่ข้างในใจนั่นเองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะขึ้นอยู่กับเราด้วยขึ้นอยู่กับความเข้าใจที่มันตรงตามความจริงมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะเป็นความงามนั่นแหละพระภิกษุสงฆ์ก็ต่างคนต่างก็มาบวชนะบางคนก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาบางคนก็เป็นลูกพ่อค้าบางคนก็เป็นลูกเศรษฐีนะมาบวชด้วยกันแล้วนะก็ให้ความเคารพกันให้เกียรติกันนะพระสงฆ์ก็จะมีความงามในคณะว่างั้นเถอะเคารพกันก็จะงดงามในคณะมองดูแล้วก็แบบเย็นตาเย็นใจเพราะการให้เกียรติกันนะเหมือนกันกับนักเรียนนั่นแหละนักเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ให้เกียรติรุ่นพี่อย่างเงี้ยมันก็ดูไม่งามมันก็ดูไม่ลงใจไม่เคารพดูขัดแย้งดูไม่น่าเกื้อกูลสงเคราะห์แต่ถ้าเราแบบเป็นผู้ศึกษาใหม่อย่างเงี้ยเราให้ความเคารพกับผู้ที่ศึกษามาก่อนเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่น่าเอ็นดูน่าเคารพน่าเกื้อกูลน่าสงเคราะห์กันเนาะเป็นอย่างนั้นมีคำถามอะไรมาบ้างไหมฝนก็ตกเนี่ยแล้วว่าจะซื้อฉากกั้นไว้อยู่เนี่ยไปเช็คดูราคาเขาขายเป็นตารางหลานะหลาหนึ่งเท่าไหร่480อ่ะแล้วก็มาคูณดู3 เมตรคูณ3 เมตรสูง210 เซนกว้างทั้งหมดก็ใช้ประมาณ48 ตารางหลานะก็รวมเป็นเงินเท่าไหร่21,600หรือ800นี่แหละนะก็จะซื้อที่กั้นฉากเลื่อนปิดได้เป็น PVC นะน่าจะช่วยได้อยู่ช่วยกันฝนได้นะบอกบุญเลยเนาะตารางเมตรละ480ตารางหลาละ480เนาะใครอยากจะร่วมบุญเนาะใครอยากจะช่วยกันฝนกันอะไรเป็นแบบเลื่อนอะเวลานั้นเราก็เลื่อนเก็บเหมือนกับบันเซียมนะแต่เป็น PVC น่าจะทนฝนกว่าบันเซียมน่าจะเป็นไม้นะน่าจะเป็นลาความชื้นอย่างเงี้ยใช้ PVC น่าจะดีกว่ามีคำถามมาบ้างไหมเนาะไม่มีเหรอคุยเรื่องอะไรดีล่ะวัดอยู่ที่ไหนนะครับ วัดอยู่ที่ลำปางนะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางก็จะมีพระมาบวชอีก3 รูปนะบอกบุญกับญาติธรรมเนาะมีบวชพระอีก3 รูปนะเดี๋ยวพระมาถึงเดี๋ยวนาคมาถึงแล้วก็จะบอกบุญอีกรอบหนึ่งนะประมาณ2 คน3 คนนี่แหละนะเดี๋ยวจะบอกบุญพวกเราช่วยกันสร้างคนให้เป็นพระนะการให้อาจารย์ด้วยค่ะอยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมกับคำว่าสติมีกำลังเราสามารถรู้ได้ว่าสติเรามีกำลังได้อย่างไรเจ้าคะอ๋อถ้าสติมีกำลังเนี่ยเราจะสังเกตเห็นอารมณ์ตัวเองเราจะสังเกตเห็นความคิดตัวเองถ้าสติไม่มีกำลังเนี่ยเราจะไหลตามอารมณ์
นะเราล่มพัดไปแล้วพับพับไว้หน่อยเดี๋ยวไปเก็บไกลนะ อยู่บนยอดเขาด้วยตอนนี้ คือคนที่มีกำลังสติเนี่ยจะเห็นอารมณ์ตัวเอง บางทีจะเห็นตัวเองร้องเพลง เห็นตัวเองดีใจ เห็นตัวเองพอใจเห็นตัวเองน้อยใจเนี่ย จะเป็นคนที่เฝ้าสังเกตดู คือจะเห็นตัวเนี้ย เห็นตัวเองว่างั้นเถอะนี่คือกำลังสติเริ่มมีกำลังแล้วทีนี้ถ้ากำลังสติมีกำลังมากเนี่ย พอเราเห็นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราเห็นมันจะหายไป คือเห็นปุ๊บเหมือนมันขาด เห็นเหมือนเล่นเกมอ่ะพอเราเห็นมันปุ๊บมันหายไปเหมือนงงนี่คือกำลังสติมีกำลังสติมีกำลังเหมือนเราเห็นปุ๊บแล้วมันก็หายไปเหมือนเราคิดเรื่องนี้เราไปเห็นความคิดนั้นมันหายไป เราไปเห็นอารมณ์แล้วอารมณ์นั้นมันหายไปเนี่ยคือลักษณะของสติเริ่มมีกำลังนั่นเองนมัสการค่ะนั่งสมาธิอยู่ลงสักพักเอาเริ่มเตรียมที่ท้องเหมือนลมพัดมาสู่ท้องมีเวลาหายใจออกแล้วก็เย็นข้างในคอแล้วก็กำหนดรู้ไปสักพักแบบนี้เป็นสภาวะทางกายนะคะแล้วสักพักเวทนาความปวดขาปวดหลังก็เกิดตามค่ะสภาวะที่เกิดมันเรียงกันตามในสติปัฏฐานสี่สูตรนะคะใช่แล้วมันจะละเอียดไปตามความรู้ของเรานั่นแหละนะจากของหยาบก็จะละเอียดไปเป็นอารมณ์เป็นเวทนาเห็นความคิดเห็นการปรุงแต่งบางทีเราสังเกตไปเรื่อยๆมันจะมีคำถามเองตอบเองอยู่ข้างในเดี๋ยวก็คิดดีเดี๋ยวก็คิดชั่วอย่างนั้นมันจะวนอยู่ในภายในความรู้ของเรานะแต่เราก็รู้แล้วก็ยอมรับก็คือเป็นผู้รู้โดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินอะไรเลยแค่รู้แล้วก็ไม่ตัดสินเห็นเฉยๆนะคนที่เข้าไปตัดสินน่ะคือคนที่ออกความเห็นให้คะแนนเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือสติยังไม่มีกำลังยังไม่ทันความคิดแต่สติเริ่มมีกำลังความคิดเนี่ยเราจะเห็นแล้วก็เห็นความคิดที่มันคอยออกคอยบงการเนี่ยแล้วเราก็ไม่เชื่อความคิดที่คอยบงการที่คอยนำเราละเอียดมากเลยตอนนี้เรียกว่าสติมีกำลังนะต้องคนมีกำลังสติถึงจะถอยออกมาจากความคิดตัวเองได้ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะอัตโนมัติเราจะเชื่อความคิดของตัวเองโดยอัตโนมัติสิ่งเนี้ยที่การผลตารางเมตรได้กี่บาทนะครับ ตารางหลาละ480พระอาจารย์แนะนำคนที่หลงมีความเกลียดบ่อยคนที่หลงในความโกรธบ่อยๆความโกรธเนี่ยเหมือนไฟป่ามาเร็วรุนแรงนะแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้วมีเพื่อนเราคนหนึ่งเขาแบบมาภาวนาที่ถ้ำนมผาเมื่อก่อนนี้นะเขาเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะเหมือนครูบอแมนนี่แหละนะเป็นคนที่เรียบร้อยนะงามว่างั้นเถอะนะทีนี้เราก็เลยถามว่าทำไมถึงได้บวชนะท่านก็เลยบอกว่าอ๋ออธิษฐานไว้ตอนอยู่ในคุกอธิษฐานว่าถ้าพ้นมาแล้วก็จะบวชว่างั้นเราก็เลยสงสัยแล้วติดคุกทำไมถึงติดคุกได้ล่ะข้อหาอะไรฆ่าคนตายฆ่าคนโดยเจตนาเราก็ว่าถ้าท่านนี่ฆ่าคนได้ด้วยแล้วก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ฆ่าคนท่านก็เลยเล่าให้ฟังวันนั้นน่ะทำนามีพ่อตากับแฟนพ่อตาเนี่ยเป็นคนขี้บ่นเป็นคนชอบพูดกระทบกระเทียบชอบพูดดูหมิ่นส่วนเพื่อนคนเนี้ยเป็นคนที่แบบไม่พูดแล้วก็เก็บอยู่ภายในเก็บอารมณ์อยู่ภายในไม่พูดไม่ระบายไม่อะไรท
ทีนี้ก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีนั่นแหละก็อยู่อัดอั้นอยู่ภายใน ทีนี้วันนั้นแดดมันร้อนทำนาอากาศร้อนเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกตัวเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นว่าอย่างนี้นะเหมือนกับว่ามันหายไปช่วงหนึ่งความรู้นั่นน่ะพอหายไปพอรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยพ่อตาเนี่ยตายแล้วมือนี่สั่นเหงื่อนี่ออกตัวนี่เย็นไปทั่วแล้วเหมือนกับว่าเพิ่งรู้ตัวว่าฆ่าคนตายไปไม่รู้ตัวว่าตัวเองฆ่าคนตายไปไม่รู้ตัวเลยนะทีเนี้ยก็เลยว่าจะลากศพไปซ่อนในขณะนั้นนะคิดขึ้นมาว่าเอ้ยฆ่าคนตายแล้วจะเอาศพไปซ่อนพอลากไปได้หน่อยนึงก็เลยยอมรับความจริงว่าฆ่าก็ฆ่านะทีนี้เขาก็เลยให้ยอมรับสารภาพผิดก็เลยยอมรับก็เลยโดนติดคุก20 ปีเขาเรียกว่าติดคุก20 ปีก็คือฆาตกรรมแล้วก็มีอำพรางด้วยไงลากศพไปหน่อยนึงติดคุก20 ปีโดนตัดสินเนาะแต่ว่าติดจริงๆก็ประมาณ5 ปีนี่แหละเป็นแบบนักโทษที่ประพฤติดีว่างั้นเถอะก็อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าถ้าออกจากคุกมาเมื่อไหร่จะบวชอธิษฐานจิตว่าจะบวชทีนี้ก็เลยได้มาบวชเขาท่านก็เลยได้มาเจอแล้วก็เลยถามแล้วก็เราก็เลยว่าโอ้อำนาจของความโกรธก็เลยนึกถึงตัวเองเราก็เคยเกือบฆ่าคนตายเหมือนกันมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราทำงานอยู่ตอนนั้นน่ะเหนื่อยในหน้าที่การงานแล้วก็เจอคนขี้บ่นนะคนนี้ขี้บ่นมากเลยพูดอยู่เรื่องเดิมตั้งแต่เช้าจนเย็นจนบ่ายพูดวนอยู่เรื่องเดิมๆไม่มีใครช่วยผมเลยนี่ก็ไม่ใช่หน้าที่ผมเมื่อก่อนทำงานด้วยกันไงไม่มีใครช่วยผมเลยนี่ก็ไม่ใช่หน้าที่ผมพูดอยู่ตั้งแต่เช้าจนค่ำอ่ะจนจะค่ำอ่ะเราก็เหนื่อยในงานแล้วก็มาเจอคนแบบขี้บ่นวนไปวนมาอยู่นะในขณะนั้นแค่ชั่วขณะนั้นนะมือเราเนี่ยจับมีดเล่มใหญ่อ่ะเป็นมีดแล่ปลาน้ำลึกอ่ะใหญ่ยาวกว่าศอกนึงมีดอ่ะจับปุ๊บวันนี้เราจะฆ่าคนแล้วนะมือนี่สั่นเลยนะครับก้าวขาไปขาหนึ่งปุ๊บมีสติตัวหนึ่งบอกเราว่าไม่คุ้มหรอกแล้วลึกขึ้นมาได้ตัวนี้เราเรียกเขาว่ากุศลคือความฉลาดทางจิตที่คอยเตือนเราที่คอยให้เราแบบไม่ออกนอกขอบเขตว่างั้นเถอะเรากำลังจะฆ่าคนละตอนนั้นน่ะสติธรรมเนี่ยเตือนขึ้นมาว่าเนี่ยเรามาทำงานหาเงินนะเราไม่ได้ผลของการทำเนี่ยเราอาจจะต้องไปไม่ดีต่อเราอ่ะมันสรุปสั้นๆนะมันไม่ดีต่อเราอาจจะต้องหนีหรือว่าอาจจะต้องแบบเดือดร้อนภายหลังอ่ะก็เลยวางมีดลงแล้วก็ออกจากที่ทำงานไปให้เร็วที่สุดมันมาเร็วมากอารมณ์ความโกรธเนี่ยมันรุนแรงมากมาเร็วรุนแรงถ้าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเอาไม่ทันเราสังเกตดูตัวเองก็ได้เวลาที่โกรธเนี่ยโอ้มันจะรุนแรงมากมันจะขับเคลื่อนด้วยพลังมหาศาลมากทำลายล้างได้ทุกสิ่งทุกอย่างพลังแห่งความโกรธเนี่ยเราก็มาสังเกตดูเราก็ไม่ใช่คนที่แบบไม่ใช่คนที่แบบจะฆ่าคนได้นะแล้วทำไมเราถึงคิดจะฆ่าคนแล้วก็เลยมาเห็นว่าใจเราเนี่ยมันสะสมความโกรธมาเรื่อยๆแล้วเราแบบกำจัดความโกรธไม่เป็นคือความโกรธมันซ่อนอยู่ในใจเรามันติดมันซ่อนอยู่ภายในใจเรานะทีนี้ตั้งแต่เด็กเวลาที่เราแบบถูกกระทำอย่างเงี้ยเราก็แบบสักวันหนึ่งเราจะต้องเอาคืนให้ได้มันเป็นความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธที่เราไม่เคยวางความโกรธไว้แล้วมันก็สะสมอยู่ภายในใจเราสักวันหนึ่งเราจะเอาคืนให้ได้พอใครมากระทำอย่างเงี้ยเราไม่แสดงออกก็จริงแต่ในใจเรามันผูกโกรธเอาไว้แต่ว่าของเราเนี่ยเคยได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดเรื่องของการอโหสิกรรมการให้อภัยมันก็เลยมีความคิดที่ว่าการเปลี่ยนวิธีของความคิดเนี่ยด้วยการให้อภัยคนอื่นเหมือนให้อภัยตัวเองอารมณ์ที่เราเคยโกรธมาเนี่ยมันพลิกนะเมื่อก่อนแม่ก็บ่นเราอย่างเงี้ยบางทีเราก็โกรธแม่เหมือนกันนะบ่นอะไรก็ไม่รู้ บ่นอยู่นั่นน่ะแล้วก็จนรำคาญว่างั้นเถอะบ่นจนรำคาญบางทีก็โกรธแม่เหมือนกันทำไมแม่ถึงบ่นมากขนาดนี้นะบางทีนะมันก็เป็นอารมณ์ของความโกรธที่เขาส่งมาให้เราแล้วก็เอามาเก็บไว้ข้างในใจเรา
บางทีแม่กำลังโมโหเราอยู่อย่างเงี้ยแม่ก็บ่นเราอยู่เพราะเราไม่ยอมรู้เรื่องอย่างเงี้ยไม่โตสักทีไม่ยอมฉลาดสักทียังไม่ยอมโตอ่ะท่านก็บ่นเนาะมันน่าจะโตแล้วมันก็ไม่ยอมโตสักทีน่ะเราก็ไม่รู้เรื่องว่าท่านบ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเก็บเอาอารมณ์ความโกรธมาซ่อนอยู่ในใจตัวเองนะเนี่ยก็เราก็ไม่ฉลาดคนที่เอาอารมณ์ของคนอื่นมาเก็บไว้ในใจตัวเองเนี่ยไม่ฉลาดนะทีเนี้ยถ้าเราไม่รู้จักการเสียสละไม่รู้จักการให้คนอื่นไม่มีความกตัญญูเนี่ยมันจะขี้คายความมืดของความโกรธเนี่ยยากนะเจ้าชายเทวทัตเนี่ยก็เสียผู้เสียคนไปเพราะอำนาจของความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธนี่แหละนะแล้วแบบว่าโกรธแบบข้ามภพข้ามชาติมาตลอดหลายภพหลายชาติก็ยังผูกโกรธอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งที่ตัวเองก็เกิดเป็นลูกของกษัตริย์ในภพของชาติปัจจุบันนะเนาะแต่ก็ไม่รู้จักว่าตัวเองแบบจะไปเที่ยวสำราญที่ไหนลงสุราลงละครจะไปให้ทานรักษาศีลที่ไหนก็ไปได้แต่คิดไม่ออกคิดอยู่เรื่องเดียวคือจะเอาชนะเจ้าชายสิทธัตถะได้ยังไงคิดอยู่เรื่องเดียวนี่คืออำนาจของความโกรธที่ทำให้ใจมืดนะคนที่มีความโกรธก็เลยจะมีความมืดนะมีความโกรธมีความแค้นมีความอาฆาตพยาบาทเนี่ยจะถูกปกคลุมด้วยความมืดสิ่งที่ควรจะเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตก็จะมองไม่เห็นก็จะกลายเป็นความมืดแล้วก็มองไม่เห็นจะเห็นอยู่อย่างเดียวคือเราจะต้องทำลายศัตรูเห็นอยู่อย่างเดียวเลยนี่คือความโง่ของกิเลสนะความโกรธเลยเป็นโทษเป็นภัยของสรรพสัตว์ท่านก็เลยชี้ให้เราเห็นแม้แต่ความโกรธเล็กๆนั้นก็มีผลท่านก็เลยสอนให้เราแบบให้เสียสละยอมเสียเปรียบให้อภัยใจเรามันจะอ่อนโยนลงใจเรามันจะให้คนอื่นมันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นใจมันจะขี้คายความถือตัวว่างั้นเถอะคนที่ไม่ถือตัวจะไม่ค่อยทุกข์นะคนที่ไม่ถือตัวเนี่ยจะพ้นจากความทุกข์ได้เร็วนะไม่ถือตัวไม่มีทิฏฐิไม่มีอัตตาเนี่ยจะไม่ค่อยมีศัตรูแล้วก็ไม่ค่อยทุกข์และใจของท่านเหล่านั้นจะฉลาดจะเป็นบัณฑิตที่เรียนรู้ได้เร็วนะนี่คือวิธีนี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำให้คนที่แบบมีความโกรธว่างั้นเถอะให้ทานรักษาศีลช่วยเหลือผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นรำลึกถึงศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้อะไรที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เราไม่ล่วงเกินสิกขาบทการกระทำนั้นก็จะเกื้อกูลให้เราเนี่ยไม่ออกไม่ตามอำนาจของความโกรธนั่นเองแล้วเราก็จะขี้คายต่อความโกรธไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะเราก็พูดไปตามกำลังสติปัญญานี่แหละนะ ไม่สวดมนต์น้ำตามันไหลออกมาไม่รู้ตัวครับ การสวดมนต์แล้วทำไมน้ำตาไหลออกมาตัวนี้เรียกว่าความอิ่มใจใจที่ได้รับเสียงธรรมะเสียงบทสวดมนต์เสียงสาธยายมนต์ได้เห็นรูปพระพุทธเจ้าเห็นรูปครูบาอาจารย์เนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยคือความอิ่มใจเหมือนกับเราได้พักใจลงใจมันได้สัมผัสกับช่วงเวลาที่มันไม่ทุกข์อ่ะมันไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงมันมีแต่ความเป็นมงคลอ่ะเวลาสวดมนต์ใจมันก็น้อมนำมันก็มีความอิ่มใจน้ำตาซึมร้องไห้ปลื้มใจเป็นความรู้สึกเฉพาะบางคนนั่นคือจิตใจของคนนั้นมีความละเอียดอ่อนนะใจแบบละเอียดอ่อนใจอ่อนโยนนะความปลื้มใจเนี่ยเป็นคุณสมบัติเนาะ เมื่อวานพระอาจารย์ไปเป็นองค์วิทยาทานที่กรุงเทพผลเป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อวานก็ดีไม่ได้ไปหรอกอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ถ้ำแจ้งนี่แหละแต่ว่าไลน์ออนไลน์เข้าไปในห้องประชุมของเขาส่งไลน์มาให้คุณครูของนักเรียนเขาแบบเชิญไปเป็นวิทยากรช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาและสันติภาพนะก็ดีนะเราก็ได้แบ่งปันเราใช้คำว่าเราแบ่งปันในฐานะของความเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เราไม่ได้แบ่งปันด้วยความเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าอะไรหรอกเพราะว่าไม่รู้จักกันนะต่างคนต่างไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยเราจะพูดให้เขาแบบในทำนองของการสอนเนี่ยมันก็พูดไม่ได้หรอก
แล้วก็เลยพูดในฐานะของความเป็นเพื่อนร่วมทุกข์นี่แหละผู้ที่มีประสบการณ์ผ่านช่วงเวลาของวัยรุ่นมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งปันในสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อเขานะแล้วก็พูดถึงเรื่องความกตัญญูที่จะทำให้จิตใจนั้นพัฒนาขึ้นมาได้นะแล้วก็พูดถึงความรับผิดชอบไม่ทำให้พ่อแม่ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนพูดถึงความเสียสละพูดถึงปัญญาเพราะไม่มีใครเชื่อใครในยุคของพวกเรานะเราจะรู้ด้วยตัวเองนะนั่นแหละก็คร่าวๆประมาณนี้ก็ดีอยู่นะมีนักเรียนมีคนที่เข้ามาร่วมประชุมมาฟังสัมมนาก็99คนเนาะ เวลานั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธสักพักลมหายใจหายไปแล้วตัวก็เบาอย่างนี้เรียกว่าเข้าสมาธิหรือเปล่าคะอ๋อใจใจลอยสัญญาลอยสัญญาเป็นสมาธิก็ได้เรียกว่าเป็นสมาธิก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราเข้าได้แบบไม่นานอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคณิกะสมาธิคือเป็นแบบคณะสมาธิแบบชั่วขณะอย่างเงี้ยจิตมันเกิดดับอย่างไรเจ้าคะฮะจิตมันเกิดดับอย่างไรเจ้าคะไม่รู้เหมือนกัน มันพูดไม่ได้ล่ะต้องไปเห็นเองเกิดดับยังไงล่ะใครจะไปพูดถูกเนาะมันพูดไม่ได้ล่ะไม่มีคำพูดมันต้องไปเห็นเองเห็นเองรู้เองพูดในการฟังไม่ได้หรอกเนาะต้องรู้ด้วยตัวเองเกิดยังไงดับยังไงก็ต้องไปเห็นด้วยตัวเองกี่โมงแล้วเนี่ยทุ่ม2:07 นาทีครับเอาเท่านี้แหละฝนตกนะมันเปียกเนาะวันนี้ก็เอาเท่านี้เนาะวันนี้ก็เอาเท่านี้ตามความเหมาะสมแหละวันนี้ฝนสาดเข้ามาก็บอกบุญเนาะถ้าอยากจะร่วมซื้อที่กันฝนนะตารางหลาเขาขายเป็นตารางหลา480 บาทนะช่วยกันก็จะได้ที่กันควรเห็ดบุญมาหลายเนาะโอเคตอนนี้เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วตอนนี้นะก็อนุโมทนาเนาะอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยเนาะก็ขอให้เจริญในธรรมจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ